เสียงโยนโยนดังไกลเป็นอย่างเน่สังมอไปห้องไก่หัวคันไหนพ่อให้น้องในนอนหำเสียงฟ้าห้องตึมตำสาวบ่ลำคิดหัวจือได้ลงโอโอบ่เศร้าโอบ่เศร้าจากนี้สิได้ลำต่อขอนซองสองผัวเมียทำหน้าซอยกันก็จนแล้วพอจะเสร็จดำแล้วตาเว้นขายคำพ่อบักคำขึ้นทอเจ้าโลกาว่าเนเด้อผัวว่าเมื่อก่อนสาตีคอยสิโลกคนเดียวเมียนางเมื่อบานพ่อจะแล้วเตรียมเมาถวยบวงหากประตาต้องตอนก็ทั้งอุ้มมาลูกน้ำเสียงฝ่าห้องตุ่มต่ำฝ่าย่างมาเงินเสียงฝนมาเมื่อมัวเมาฝ่านำขนาดขึ้นเมื่อบานเขียบจะหน้าห้องออกแอกเดี๋ยวบอกแหวกเบื้องน้ำสิเป็นคืนจังทะเลมองมาบานเห็นนุ่นตาลมือจุ้มกุ้มเห็นแต่ก่อภัยบานลายสายใบหงว่าห่อน้ำฝ่าย่างจำเข้าป่าสอนล้นเสียงวอนวอนเลไลส่งเสียงเมงวงเห็นเป็นพวงตันหนาหางนกยุ่งเหลืองหุยหุยเสียงคนคุยสิเข้าบ้านเห็นแล้วสิตาเมื่อกลุ่มลูกเต่าจุงงูหัวควายฝนตกห่ำเล็งไว้ไว้เข่าไว้ไว้จ่าเสียงหื้อเสือกฝาดควายบักเล่พองตู่เด็กหน่อยว่าขี้หลังเสียงมาลึงตึงตังฝนไหลมาทันฝนตกลงเปียกก่อนเต็มเปื้อนพอถึงเงื่อนมือหนาวขันไหนงับแงบขันเป็นว่างตาไว้สิเตรียมสินแม่นเปลี่ยนแพ้แม่นเปลี่ยนแพ้โอ้ยนะอันนี้ผูกกล้วยแม่ลูกลาอย่าสู้ให้มันหลุดพักประตูตีไล่ใส่ก่อนให้มันแน่นเมียสิดังไฟถ่าเอาปลามาต้มปนขั้นพ่อใหญ่ผู้อยู่บ้านฮื้อพ้องว่าพ้องถามน้ำบ่ท่วมบ่อีหล่าให้ใหญ่กกสะแบงดินบ่แข็งบ่อีนางให้เข้มข้นนั้นเสียงทำกันเต็มบ้านกลับจากหน้ามืดพุ่มพูถึงยามนอนพากันขดขี้คู่นอนแล้วกับบ่ติงอันจังสี่เพิ่นจังว่าเช้าหน้าถึงเวลาสมควรสิตาวลาเด้อค่ะวีสิลาเด้อค่ะสิขอลาไปก่อนพวกพ่อเฒ่าแม่ลูกอ่อนหลานสิขอจากแล้วคุณป้าค่ะพ่องอาจักน้อยนี้สิได้ย่างข้อมม่อมไปข้อมม่อมดังกระป๋อมง่อยใหม่หลานสิไล่เมื่อบานหนองไหลคำเมื่อจุ้มกุ้งเห็นแต่ก่อภัยหุ่มสิเมื่อบานแม่นก่อนเด้อสิลาแล้วผู้สุคนผู้สุคน